งานกึ่งเรียวองศาวันนี้พามาดูเครื่องกึ่ง CNC งานกึ่งทองแดงเมื่อกี้น้าเป็นพัดมาอยู่เลยน้าพิพิธภัณฑ์นี่ไลฟ์สดอยู่ไงเขามาทักเข้ามา เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ลาอย่างพรุ่งนี้พาแฟนไปหาหมอก่อนไปฉีดยาน้ำตาลตั้ง300กว่าตุนสบายเลย เนี่ยโอ้แต่ก่อนเนี่ยไม่มีหรอกอย่างเงี้ยมีแต่ข้างนอกอย่างเดียวเก็บละเอียดขั้นตอนสุดท้าย